เราลองมาเล่นเกมตกหลุมรักกันหน่อยไหม Speed and Action ในปี 1997 มีนักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยบรูคเนี่ยเขาทำการทดลองทางจิตวิทยาแล้วก็บอกว่าคนเราสามารถตกหลุมรักกันภายใน 45 นาที วิธีการทำการทดลองเนี้ยเขาให้อาสาสมัคร 2 คนนั่งประจันหน้ากันแล้วถามตอบคำถาม 36 คำถาม เดี๋ยวเราจะตอบคำถามแล้วคุณลองตอบของคุณอยู่ในใจ ถ้าเราตอบจริงๆอย่างที่เราตอบโดยที่เราไม่แกล้งคุณจะยังชอบเราอยู่หรือเปล่าใครที่คุณอยากเชิญมาเป็นแขกร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันเหรอเราอยากเชิญพี่เลี้ยงเราตอนเด็กๆมาตอนเด็กเรามีพี่เลี้ยงคนหนึ่งชื่อพี่แดงเป็นคนอุบลหรืออุดรนั่นแหละเราไม่แน่ใจพี่แดงเนี่ยเลี้ยงเรามาประมาณ4 ปีเสร็จแล้วเขาก็เป็นพี่เลี้ยงที่น่ารักมากเราก็รักเขามากแต่ว่าวันหนึ่งเขาต้องกลับบ้านไปทำนาหรืออะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็กลัวเราเสียใจที่เขาจะต้องกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าพี่จะลาออกหรอพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วหรออะไรเงี้ยเราพี่แดงก็บอกเราว่าไม่ออกหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาพี่ก็ทำข้าวเช้าให้กินเหมือนเดิมแหละแล้วคืนนั้นพี่แดงก็ส่งเราเข้านอนตามปกติแต่ว่าเราตื่นเช้ามาเราเห็นเขากำลังขึ้นรถขับออกไปเราก็วิ่งตามแล้วเราก็เรียกเราคงไม่อยากให้เขาไปแหละวันนั้นอะแต่ว่าหลังจากนั้นหลายปีอะสิ่งที่เราทำก็คือเราหาชื่อเขาในสมุดหน้าเหลืองอะ Yellow Pages เผื่อใครเกิดทันเมื่อก่อนมันจะมีสมุดอันหนึ่งที่มีเบอร์โทรศัพท์ทุกคนหาชื่อเขาใน Yellow Pages แล้วก็ไล่โทรหาคนชื่อแดงทุกคนในภาคอีสานว่าแบบอันนี้พี่แดงหรือเปล่าคะอันนี้ปั่นนะคะพี่แดงจะกลับมาเมื่อไหร่คะเราไล่โทรถามอย่างเงี้ยพี่แดงจะกลับมาเมื่อไหร่คะหนูปั่นนะคะที่พี่แดงเคยเป็นพี่เลี้ยงนะคะปีแรกๆเราถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาปีหลังๆอะเราถามว่าทำไมถึงไม่บอกเราว่าจะไปจนถึงตอนเนี้ยถ้าเราชวนเขาไปกินข้าวเย็นได้อะเราก็ยังอยากถามว่าถ้าวันนั้นจะไปแล้วอะทำไมไม่บอกเราอะอยากเจออยากรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แล้วก็อยากให้เขาเห็นว่าไอเด็กขี้แตกที่เขาตอนเด็กๆอะตอนนี้โตมาเป็นยังไงแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจำเราได้หรือเปล่าดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่แดงจำปั่นได้ก็ลองโทรกลับมาที่บ้านซะหน่อยเดี๋ยวหนูพาไปหาข้าวกินค่ะข้อต่อไปค่ะคุณอยากมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือเปล่าและด้านไหนข้อต่อไปค่ะก่อนจะโทรศัพท์หาใครสักคนคุณเคยซักซ้อมคำพูดก่อนไหมและทำไมเคยเวลาโทรไปคุยกับลูกค้าไงสวัสดีค่ะสำหรับโปรเจกต์ที่พี่บอกมาเนี่ยค่ะจริงๆพี่ให้เงินหนูเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าหนูจะทำเป็นบอกว่ามันแค่พอไหวค่ะเพื่อที่ว่าพี่จะได้ไม่ต่อราคาหนูอีกทำบ่อยมากกับลูกค้าค่ะค่ะข้อต่อไปมีอะไรบ้างที่ทำให้ในแต่ละวันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณกาแฟที่อร่อยมากๆตอนเช้าเราชอบกินชอบดื่มกาแฟขั้วอ่อนแล้วก็เราชอบแช่ออนเซ็นถ้าได้ตื่นมาตอนเช้ากินกาแฟอร่อยแล้วก็แช่น้ำก็จะเป็นวันที่ดีมากนอกจากกาแฟอร่อยแล้วแช่น้ำเราก็ชอบวันที่ฟ้าสวยคือเราจะเป็นคนที่เศร้ามากๆถ้าวันนั้นแบบอากาศมันครึมมันจะง่วงหมดเลยแต่ว่าถ้าวันไหนตื่นมามีแสงสักนิดนึงมันจะเป็นวันที่ดีข้อต่อไปนะคะครั้งสุดท้ายที่ร้องเพลงกับตัวเองคือเมื่อไหร่แล้วครั้งสุดท้ายที่ร้องกับคนอื่นคือเมื่อไหร่ร้องกับตัวเองไม่ค่อยเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะร้องกับคนอื่นครั้งสุดท้ายคือตอนเดือนมีนาใช่ข้อต่อไปนะคะถ้าหากคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงอายุ90 ปี
คุณจะเลือกสิ่งไหนระหว่างสภาพจิตใจหรือสภาพทางกายที่เทียบเท่ากับคนอายุ30 ปีเพื่อใช้ชีวิตอีก60 ปีที่เหลือของคุณ สภาพจิตใจหรือสภาพร่างกาย เลือกสภาพร่างกายเพราะรู้สึกว่าถ้ากายดีใจก็ดีอะถ้าใจมันยังแบบเปรี้ยวซ่าอยู่แต่ร่างมันแบบก้าวไปแล้วมันหักกลางมันก็คงแบบเปรี้ยวไปหึงทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค ข้อต่อไปค่ะ มีลางสังหรณ์ไหมว่าตัวเองจะตายแบบไหน น่าจะสะดุดอะไรสักอย่างหัวชนตายตกเหวตายอะไรที่เป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับความงูเง่าซุ่มซ่ามตายค่ะ ข้อ8นะคะ จงบอก3สิ่งที่คุณและคนนั้นมีเหมือนกัน เรากับคุณเนาะอันหนึ่งเราชอบดู YouTube เหมือนกัน เรากำลังเปิดคอมดู YouTube เหมือนกัน หรือไม่เราก็กำลังเล่นมือถือดู YouTube เหมือนกันสองถ้าเกิดว่าคุณใช้มือถือดูเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ลืมชาร์จแบตหรือเปล่าไม่รู้เราชอบลืมชาร์จแบตมือถือเป็นคนที่แบตมือถือหมดตลอดเวลา แล้วก็ข้อ3ก็คือเราชอบอยู่ห้องแอร์เย็นๆถ้าตอนนี้คุณเล่นมือถือดูคลิปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแล้วแบตเตอรี่อยู่ต่ำกว่า 90%ยินดีด้วยเราคงต้องเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ข้อ9ค่ะ ในชีวิตนี้คุณรู้สึกตื้นตันกับอะไรมากที่สุด การที่ตัวเองไม่เคยฟันผุ เฮ้ยใช่เหรอวะการที่ตัวเองไม่เคยฟันผุแล้วก็ไม่เคยเลือดกำเดาไหล ข้อ10ถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนวิธีการถูกเลี้ยงดูมาสิ่งนั้นควรจะเป็นอะไร โอ้ my god เราคิดว่าเราอยากให้พ่อแม่ให้เราเล่นกับเด็กอื่นมากกว่านี้อะคือพ่อแม่เราไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าด้วยความที่โรงเรียนเราอยู่ไกลบ้านมากแบบใช้เวลากลับบ้านแบบ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเช้ามาเราก็จะต้องตื่นเช้ามากไปโรงเรียนพอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านเขาก็กลับไปกินข้าวเย็นหมดแล้วเลยจนกระทั่งโตมาจนถึงตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราชินกับไลฟ์สไตล์ที่ตื่นเช้ามาเช้ารีบทำงานเสร็จทำตุ๊ทำจนเย็นทำจนดึกแล้วก็เข้านอนโดยที่ไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครซึ่งเรารู้สึกว่าหลายๆคนนะเราเห็นเขาออกไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่ามีเพื่อน10 ปีอะไรเงี้ยแล้วมันดูมีความสุขดีอยากเล่นกับเพื่อนมากขึ้นค่ะ ข้อ11ใช้เวลา4 นาทีเพื่อบอกคนนั้นเกี่ยวกับชีวิตของคุณ 4 นาทีเลยเหรอสมัครงานเนาะสวัสดีค่ะ เราชื่อปันชื่อจริงชื่อดาริสาการโพสต์ส่วนใหญ่คนจะรู้เรื่องชีวิตเรามากกว่าเรารู้เรื่องชีวิตคนอื่น เราทำงานเป็นนักวาดรูปนักแสดงทำ YouTube แล้วก็หลายๆอย่างเราเคยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนเสร็จแล้วก็อยากเป็นศิลปินระดับโลกเสร็จแล้วก็อยากเป็นนักแสดงแต่ว่าตอนนี้เราอยากทำสารคดีความชอบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรอย่างนี้แหละขอให้เราได้สร้างเราชอบสร้างเราชอบอ่านเราชอบเวลาที่เราเล่าเรื่องต่างๆแล้วคนตื่นเต้นดีใจอะไรอย่างนี้เราคิดว่าเราน่าจะชอบหมามากกว่าแมวแต่จริงๆสัตว์อะไรเราก็ชอบหมดแหละเราไม่ชอบกินเผ็ดแต่ถ้าเผ็ดหน่อยๆโอเคเราชอบอาบน้ำร้อนเราไม่ชอบน้ำเย็นเลยอาบน้ำเย็นไม่ได้เลยจริงๆเราชอบนอนทำงานชอบนอนคว่ำทำงานก็เลยปวดหลังบ่อยๆแล้วคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกสันหลังได้แล้วเราประมาณนี้เป็นคนแก้ปัญหาเก่งแต่ควบคุมอารมณ์ไม่เก่งแล้วก็ชอบโลกแล้วก็ชอบทำของพังแล้วก็ซุ่มซ่ามผู้ควบคุมอารมณ์เก่งนะจริงเหรอจริงเราชอบอ่านหนังสือหน้าสุดท้ายก่อนหน้าแรกอย่างนี้ถ้ามีโต๊ะอาหารหรือมีสถานที่ให้เราเลือกเราจะเข้าไปนั่งโต๊ะที่ในที่สุดแคบที่สุดเงียบที่สุดมืดที่สุดห่างไกลคนที่สุดแต่ว่าเราก็เป็นคนขี้เหงามากๆเลยค่ะถ้าหากว่าพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับการมีศักยภาพหรือความสามารถในบางสิ่งบางอย่างสิ่งนั้นควรจะเป็นอะไรความสามารถในการหายปวดหลังค่ะ พูดจริงๆนะความ
ความสามารถในการหายปวดหลัง ได้นอนวันละ2 ชั่วโมงนั่นแหละความสามารถในการลืมเรื่องที่ไม่อยากจำ โอเค ข้อ 13 ค่ะ ถ้าหากลูกแก้ววิเศษสามารถบอกเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับคุณ ชีวิตคุณ อนาคตของคุณหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งใดที่คุณปรารถนาอยากจะรู้ ขอย้อนกลับไปตอบแมทช์กับคำถามข้อที่แล้วได้ปะ ได้ เราอยากได้ความสามารถ เราอยากให้ลูกแก้ววิเศษบอกเราว่า ตลอดจนวันนี้จนถึงตลอดชีวิตเรา มันจะเป็นยังไงหมายถึงว่าตอนจบของชีวิตจะเป็นยังไง แล้วเสร็จแล้วเราขอนาฬิกาทรายที่เราย้อนเวลาได้อยู่ในมือ ขอเราฟังหน่อยว่า ถ้าเราทำตัวแบบที่เราทำตอนเนี้ย ตอนจบชีวิตเราจะไปจบแบบไหน แล้วเราขอเลือกย้อนเวลาแค่ครั้งเดียวอะกลับไปเลือก1 เหตุการณ์ที่เราอยากเปลี่ยน ข้อ 14 ค่ะ มีอะไรไหมที่คุณวาดฝันเอาไว้ว่าอยากทำมานานแล้ว แล้วทำไมคุณยังถึงไม่ได้ลงมือทำ เราอยากเลี้ยงสัตว์แต่ว่าเราไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยู่แบบบ้านที่มันเป็นที่ที่เขาห้ามเลี้ยงสัตว์ด้วย1แล้วก็2ก็คือเราเดินทางตลอดเวลาเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย ถ้าเราเลี้ยงมันคงเป็นสัตว์ที่เศร้ามากๆก็เลยนั่นแหละอยากเลี้ยงอะ ข้อ 15 ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณคืออะไร การที่ยอมรับได้ว่าความชอบของเราเปลี่ยนไปอะ ข้อ 16 คุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากที่สุดในมิตรภาพของคุณ การอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั้งแล้วก็การเข้าใจว่าบางทีถ้าเราไม่คุยด้วยเราไม่อยู่ด้วย ไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก ข้อ 17 ความทรงจำที่แสนล้ำค่าน่าจดจำของคุณคือเรื่องใด ข้อที่ 17 ความทรงจำที่แสนล้ำค่าน่าจดจำของคุณคือเรื่องใด คือยายเราอะนะเขาเป็นผู้หญิงเปรี้ยวแซ่บที่เรื่องมากเรื่องการแต่งตัวมากเลยใช่คือเขาเป็นคนซีเรียสกับเรื่องทาเล็บมากๆเขาซีเรียสถึงขนาดที่ครั้งสุดท้ายที่ยายเราเข้าโรงพยาบาลยายเราบ่นว่าหมอสุดจริงๆแล้วเขาลบเล็บของฉันออกฉันเลยไม่ได้สวยเลยยายผ่าตัดเนี่ยเสร็จแล้วเหมือนกับว่าหมอก็เลยต้องลบเล็บเพราะว่าจะได้เห็นว่าแบบความดันตกเล็บซี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยสิ่งที่ยายบ่นก็ไม่หยุดก็คือเรื่องแบบหมอเนี่ยมันลบเล็บของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนช่วงที่เราเด็กๆเราก็ชอบวาดรูประบายสีใช่ปะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเราก็เลยไปทาเล็บยายตอนยายหลับ แบบไปทำเล็บให้อะไรอย่างเงี้ยก็พับวาดเละอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ในความทรงจำเราเราจำได้ว่ามันสวยมากเลยนะแล้วยายที่โคตรจะซีเรียสจุกจิกกับเล็บของตัวเองตื่นมาเห็นเล็บที่เราทำให้FYI ในความทรงจำเราจำได้ว่าเราทำสวยยายก็บอกว่าช่วงมันก็พอใช้โตไปเธอไปเป็นศิลปินซะนะ เป็นความทรงจำที่มีความสุขของเรา ข้อ 18 ความทรงจำอันเลวร้ายของคุณคืออะไร เราเสียใจที่วันที่ยายเราเสีย เราไม่อยู่กรุงเทพเราอยู่ญี่ปุ่น รวมถึงวันที่หมาที่เรารักที่สุดตาย เราก็ไม่อยู่กรุงเทพเราอยู่ที่อื่น เรามักจะไม่อยู่วันเวลาที่คนที่เรารักจากไปหมายายพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเขามักจะจากเราไปโดยที่ไม่บอกมันเศร้าชิบหายเลย ถ้าหากคนรู้แล้วว่าในอีก1 ปี คุณจะตาย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคุณณตอนนี้ไหมและทำไม อย่างนี้แหละ ข้อ 20 สำหรับคุณแล้วคำว่ามิตรภาพคืออะไร มิตรภาพคือทำไมมีแต่คำถามเรื่องความสัมพันธ์วะเพราะมันเป็นคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์มิตรภาพสำหรับเราคือ คุณทำให้เราสบายใจมั้ง ข้อ
ข้อ 21 ความรักใคร่มีบทบาทอย่างไรกับชีวิตคุณ กูไม่น่าทำวิดีโอนี้เลย ความรักใคร่มีบทบาทอย่างไรกับชีวิตของความรักเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้เราเจ็บกลัวเศร้าร้องไห้ได้ ปกติเราไม่กลัวอะไรเลยเว้ย เป็นเหมือนกันเลยค่ะ เป็นคนค่อนข้างจะแบบมาดิวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่เรากระจอกด้วย แล้วเรามักจะล้มเหลวในเรื่องนี้เสมอนะแล้วก็เลยยิ่งกระจอกเข้าไปใหญ่ กลัวค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ โอเค ถ้ารู้ว่าคำถามมันเป็นอย่างนี้นี่คือกูไม่ทำแล้วนะ ข้อ 22 บอกสิ่งที่ดีเกี่ยวกับคนนั้นของคุณ 5 ข้อ อ๋อ คนในนี้เหรอ คุณฟังเราพลาดมาได้จนถึงตอนนี้ไง1 2ก็คือคุณน่าจะไม่กดสกิปโฆษณาด้วย2 3ก็คือคุณสนใจเรื่องของเรา ซึ่งมันก็คือ relate กับข้อแรกนะ แต่เราว่าปกติเวลาเราทำคอนเทนต์อะเราจะรู้สึกว่าเราต้อง give อะไรสักอย่างให้คุณอะแบบประมาณว่า เราต้องสอนให้คุณทำวาดรูปเป็นหรือว่าเราต้องไปหาเรื่องยากๆมาเล่าให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ยอีวิดีโอวันนี้มันไม่มีอะไรเลยมันคือเรามานั่งตอบคำถามโง่ๆอะแล้วคุณก็อยากฟังแล้วฟังมาจนถึงตอนเนี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าดีจังเลยที่แค่เราเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเล่นท่ายากไม่ต้องสวยไม่ต้องอะไรคุณก็สนใจฟังและอยากจะใช้เวลากับเรา3 ข้อพอละเราว่าแค่นี้พอละ โอเค ข้อ 23 ในครอบครัวคุณสนิทสนมกันและอบอุ่นมากแค่ไหน แล้วคิดว่าชีวิตวัยเด็กของคุณมีความสุขกว่าคนอื่นๆหรือเปล่า เราเคยไม่สนิทกัน พอเราโตมาเขาเปลี่ยนไปเยอะ เราก็เลยเข้าใจสิ่งที่เขาทำในอดีตมากขึ้น แต่พอมันไม่ได้ใกล้ชิดกันตั้งแต่เด็กอะเราไม่ชินกับการแอะใกล้ชิดอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความรักที่ห่างๆดีกว่าอะไรเงี้ยห่างแต่ว่าไม่ได้ไม่รักแต่ว่าเพราะว่ารักแหละก็เลยไม่รู้ว่าเข้าใกล้แล้วจะทำตัวยังไงโอเค ถ้าทำอย่างนี้กับคนจริงๆนี่เขินเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่ขนาดทำกับกล้องอะยังรู้สึกว่าแบบเขียนอะไรตอบไม่ถูกเขิน ข้อ 24 นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและแม่ของคุณ แม่เราเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง ดี สวย ฉลาด ดีทุกอย่าง เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ห้ามใครแตะต้อง เราจะปกป้องเมื่อกี้จะพูด protect ขอโทษ สลับสองภาษากูไม่เท่แล้วกู เราจะปกป้องเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อ 25 ให้ช่วยกันคิดประโยค 3 ข้อณสถานการณ์ตอนนั้นที่เป็นจริง โดยใช้คำว่าเราในทุกๆประโยค ตัวอย่างนะคะ เช่น เราทั้ง2 คนอยู่ในห้องนี้แล้วรู้สึก เราทั้ง2 คนไม่เห็นหน้ากัน แต่มีอะไรบางอย่างทำให้คุณเหงาพอที่คุณจะมานั่งดูคลิปผู้หญิงคนหนึ่งพูดอยู่เป็นเวลานาน แล้วเราก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราตัดสินใจเล่าเรื่องส่วนตัวเยอะขนาดนี้ลงไปในอินเทอร์เน็ต 2. จริงๆตอนนี้ที่เราอยู่เป็นโรงแรมที่สวยมาก วันนี้อากาศดีท้องฟ้าเปิด เป็นวันที่ดีของเรา ดังนั้นวันนี้เราคิดว่าเราค่อนข้างจะมีความสุข 3. เรามีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครบ32มีชีวิตที่น่าจะสบายกว่าหลายๆคนมีโอกาสที่ดีแต่ในบางวันเราก็ยังรู้สึกว่าเราโชคร้ายจังเลยทำไมชีวิตมันยากมันบ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่พอใจคุณไม่มีความสุขและคุณไม่แฮปปี้กับชีวิตแม้ว่าชีวิตคุณจะดีมากๆเลยอะนึกออกไหมคนเราทุกคนอ่อนแอได้แล้วมันก็จะกลับไปเข้มแข็งได้แล้วมันไม่มีอะไรน่าอายที่จะเสียใจหรือรู้สึกในที่ส่วนตัว เติมเต็มประโยคให้สมบูรณ์ ฉันได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนที่จะสามารถร่วมแบ่งปัน ค
ฉันได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนร่วมแบ่งปันสิ่งต่างๆที่ฉันหามา ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือสิ่งของหรือเรื่องดีๆที่ฉันเจอมา แต่ฉันไม่ชอบเอาของใคร และฉันไม่ต้องการอะไรจากใคร ฉันแค่คิดว่าถ้าคุณอยากจะแบ่งปันกับฉัน คุณอย่ายัดเยียด ข้อ 27 นะคะ ถ้าหากคุณจะต้องกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกับคนนั้น สิ่งสำคัญที่คุณควรจะบอกเขาหรือเธอให้ได้รู้คืออะไร เราเข้าห้องน้ำบ่อยมากเลยอะถ้าเกิดว่าไปเที่ยวด้วยกันช่วยทำใจว่าเราจะขอเข้าห้องน้ำทุกๆ1 ชั่วโมงแล้วก็หาปั๊มให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ข้อ 28 บอกสิ่งที่คุณชื่นชอบในตัวคนนั้นด้วยความสัตย์จริง ซึ่งคุณต้องไม่เคยบอกสิ่งเหล่านี้กับคนที่คุณเพิ่งเจอมานะ อุ้ยตายแล้วคนนั้นเนี่ยมีประมาณ100,000 คนนะตอนนี้ แต่โอเคเราไม่เคยเจอกันนะเนาะสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณ ก็คือสิ่งที่ชอบใช่ไหม อืม เราชอบที่อัลกอริทึมหรืออะไรก็ตามในโลกนี้ทำให้เราได้มาเจอกัน มันเป็นความสวยงามของข้อมูล ข้อ 29 เล่าเรื่องที่น่าอายของคุณให้คนนั้นฟัง โอ้ยเยอะมาก ข้อ 30 ค่ะ ให้เวลาทำใจนิดนึงกับข้อหนึ่ง คุณร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น และแอบร้องไห้คนเดียวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อวาน เมื่อคืน เมื่อเช้า เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว บอกสิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวเขา ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 32 สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ควรเอามาล้อเล่นเลย จริงเราเป็นคนโกรธยากอะเราไม่ค่อยรู้สึกว่าอะไรออฟลิมิตเท่าไหร่ แต่ถ้าจะไม่ล้อเล่นเรื่องไหน เราขอให้อย่าล้อเราเรื่องหุ่น เพราะว่าเราเป็นคนที่กังวลมากๆเรื่องน้ำหนักตัวเองแบบด้วยความที่เราเตี้ยเราสูงแค่157ในขณะที่คนอื่นที่ทำงานสายเราอะค่อนข้างสูง เราก็เลยจะดูตันและดูอ้วนง่ายกว่าคนอื่นทำให้เราต้องกินน้อยมากๆแล้วเราทำงานหนักมากๆเราก็จะหิวบ่อยหิวเยอะแล้วเราอยากกินแต่เรารู้ว่าเรากินไม่ได้ แล้วเราเครียดเรื่องน้ำหนักของตัวเองจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่เรากินแล้วเราอ้วกออกมาแบบเราไม่ได้ลงคอหรืออะไรนะแต่ว่าเหมือนอาหารมันเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราจะอ้วนแล้วเราก็เลยแบบเหมือนมันขึ้นไส้แล้วมันก็ออกมาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เราไม่เป็นแล้วเราเนี่ยโอเค แต่ว่าเราไม่อยากให้เราไม่อยากให้เรียกเราว่าแบบอ้วนอะไรเงี้ยเล่นๆแบบเราเครียด อืม make sense ข้อ 33 ข้อ 33 ถ้าคุณจะต้องตายในตอนเย็นวันนี้ โดยที่ไม่มีโอกาสได้บอกใครเลย เรื่องไหนที่คุณจะเสียใจมากถ้าหากไม่ได้บอกแล้วทำไมคุณถึงยังไม่บอกอีกจ้า ของบางอย่าง รู้ไป มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ของบางอย่างลืมไปก็ดีกว่า แต่ถ้าต้องบอกอะไรต้องบอกว่า ขอบคุณ วันนี้ตายไม่เสียดายเท่าไหร่พรุ่งนี้อาจจะเสียดายนะพรุ่งนี้กัน ข้อ 34 บ้านคุณไฟไหม้ในนั้นมีทุกอย่างที่คุณเป็นเจ้าของ หลังจากที่คุณสามารถช่วยคนและสัตว์เลี้ยงที่คุณรักได้แล้ว ถ้าคุณมีเวลากลับไปเอาของสิ่งนั้นจะเป็นอะไรและทำไม อัลบั้มรูป ไม่เห็นต้องถามเลยอัลบั้มรูป กับต้นไม้ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่เรารักมากๆ เป็นต้นไม้ที่ซื้อมาจากฟูจิ UFM ไอซูเปอร์แล้วต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ต้นแรกในชีวิตที่เราฝึกเลี้ยง แล้วมันไม่ตาย แล้วเราตื่นเต้นมากแล้วมันเคยแบบเหมือนจะตายไปรอบนึงแล้วเราก็ชุบชีวิตมันขึ้นมาได้แล้วเรารักต้นไม้ต้นนี้มากอัลบั้มรูปกับต้นไม้ต้นนั้น 35 เนาะ ข้อ 35 สำหรับสมาชิกในครอบครัว การตายของใครทำให้คุณเสียใจมากที่สุดและทำไม
ไม่เสียใจกับการตายของใครเลย เพราะว่าคืออาจจะเป็นเพราะสมาชิกครอบครัวเราที่เสียไปเป็นรุ่นแบบรุ่นแก่มากๆหมดเลยอะแล้วเราเห็นเขาว่าเขาแบบเขาป่วยเขาทรมานมากก่อนที่เขาจะเสียอะไรเงี้ยตอนที่เขาเสียไปจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ก็เลยไม่เสียใจอะแบบเขามีชีวิตที่เต็มที่แล้วก็เขาก็ได้หมดทุกข์หมดโศกแล้ว ข้อสุดท้ายข้อ36ระบายปัญหาส่วนตัวพร้อมขอคำแนะนำจากคนนั้นว่าเขาจะมีวิธีรับมือกับปัญหานั้นอย่างไร จากนั้นก็ลองให้คนนั้นลองคิดสิว่าคุณน่าจะรู้สึกอย่างไรกับปัญหานี้ คือคุณอยู่ในกล้องอะเนอะคุณตอบเราไม่ได้ ถ้าคุณตอบเราได้เราน่าจะกลัวมาก แต่ว่าเอาเป็นว่าเรารู้จักไอ้เจ้า36คำถามเนี่ยเพราะว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วมันมีคนนึงมาบอกเราว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถทำให้คนตกหลุมรักได้ใน45นาทีแต่เราขี้เกียจถามคุณตั้งแต่ข้อแรกจนข้อสุดท้ายเราว่าข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุดดังนั้นคุณบอกเรามาสิสิ่งที่คุณกังวลที่สุดคืออะไรเราก็บอกว่าเราเคยไม่ใช่สิเราเป็นนักวาดรูปเราชอบวาดรูปมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เพจเราคนไม่ค่อยดูเลยเราว่าเราคงต้องทำ channel YouTube แล้วแหละแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบวาดรูปซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะแบบอย่างเวลาเราวาดรูปเราให้คุณวาดตามบางทีคุณก็จะขี้เกียจวาดตามเนี่ยหรอกปะเราก็ได้เวแก้ปัญหามาชุดหนึ่งจากเขาเราก็แก้มันแล้วชาแนลเราก็ออกมาเป็นอย่างที่คุณเห็นผ่านไปประมาณครึ่งปีมันมีความรู้สึกหนึ่งที่ชัดเจนมากสำหรับเราแล้วเรากลัวที่จะยอมรับมันมากๆเราบอกเขาว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ชอบวาดรูปหรอวะซึ่งนั่นเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมากเลยนะสำหรับเราที่เหมือนแบบexistential ทั้งหมดการมีชีวิตอยู่ของเราเราจำกัดความตัวเองด้วยคำว่าเราชื่อปั่นดาริสาเราชอบวาดรูปค่ะเราอยากเป็นนักวาดรูปอะไรเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งเราไม่ชอบวาดรูปเหมือนเดิมแล้วเราจะไปทำอะไรกินแล้วสิ่งที่เราสร้างชื่อเสียงมาสร้างอาชีพมามันคือการวาดรูปหมดเลยลูกกลัวมากเลยแล้วเขาก็บอกเราว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติให้ลองคิดดูดีๆว่าแล้วเลิกชอบศิลปะไปแล้วหรือเราแค่ขี้เกียจวาดแต่เรายังชอบศิลปะอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยกลับไปคิดดูเราก็ต้องยอมรับแหละว่าเราไม่ชอบวาดรูปเหมือนเดิมแล้วคุณก็จะเห็นว่าวิดีโอหลังๆเราไม่วาดรูปเลยแต่เราก็ชอบศิลปะการถ่ายทำชอบศิลปะการตัดคลิปชอบการออกไปเห็นศิลปะวัฒนธรรมชอบการเล่าเรื่องซึ่งทั้งหมดเราว่ามันก็ยังอยู่ในแคตตากรีของศิลปะอยู่นะแล้วเราก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงและปัญหาเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกระทั่งเรามีความสุขกับตัวเองมากกว่าเดิมอีกชอบตัวเองมากกว่าเดิมอีกในตอนนี้นะวันนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเรานะมันไม่ใช่เรื่องนั้นอีกแล้วมันเป็นเรื่องอื่นแต่ก็อยากจะให้คนที่ดูอยู่สบายใจได้ว่าในชีวิตจริงเรามีคนมากมายให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราเคยสูญเสียตัวตนเป๋ไปแล้วมาครั้งหนึ่งปัญหาครั้งนี้เล็กน้อยมากกว่าการที่เราต้องยอมรับว่าเราไม่ชอบวาดรูปเยอะเดี๋ยวเราก็แก้ไขได้ทำมันได้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วมีความสุขกับมันได้เราก็จะมีชีวิตที่โอเคเองเขาบอกว่าตอนถ่ายเสร็จเราต้องจ้องตากันอีก4 นาทีแต่เราว่ามันประหลาดถ้านี่เป็นการนั่งกินข้าวกันอยู่จริงๆเนี่ยเราจะบอกคุณว่าไปหาอะไรกินไหมไปสั่งอะไรกินหรือเปล่าหรือที่สำคัญที่สุดก็คือเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเราปวดฉี่มาตั้งแต่เริ่มอัดคลิปแล้วไปก่อนแหละสวัสดีค่ะ